สวัสดีค่ะดีไซน์บายวันในคลิปนี้จะมาแนะนำการสร้างแพทเทิร์นชุดเดรสคอวีต่อเอวกระโปรงแยกย้วยและนี่คือแพทเทิร์นที่ทำเสร็จแล้วจะมีอยู่4ชิ้นด้วยกันไปดูวิธีทำพร้อมกันเลยนะคะมาเริ่มที่คอก่อนนะคะคอสูง7 เซนคอกว้าง 6.5 เซนนะคะตีกรอบสี่เหลี่ยมยาวหน้าวัดจากเส้นคอลงไป34 เซนจุดไว้เสร็จแล้ววัดรวมคอสูงแล้วขีดเส้นตรงเป็นเส้นเอวนะคะต่อไปแบ่งครึ่งระหว่างเส้นคอถึงเส้นเอวจะได้เส้นอกนะคะแล้วแบ่งครึ่งระหว่างเส้นคอถึงเส้นอกเส้นนี้จะได้เป็นเส้นบ่าค่ะมาต่อที่เส้นสะโพกจากเส้นเอววัดลงไป10 เซนจุดไว้เป็นเส้นสะโพกบนแล้ววัดลงไปอีก10 เซนจุดไว้เป็นเส้นสะโพกล่างนะคะมาต่อกันที่อกห่างนะคะริมกระดาษวัดเข้า 8.5 เซนเส้นสะโพกวัดเข้าเท่ากัน 8.5 เซนแล้วขีดเส้นตรงอกสูงจะอยู่ที่20 เซนวัดจากเส้นคอเอียงไปที่เส้นอกห่างขีดเส้นอกสูงนะคะเกร็ดเอววัดออกข้างละ 1.5 เซนรวมเป็น3 เซนตีเส้นเกร็ดเชื่อมจุดเลยค่ะวัดความกว้างของอกหน้า 22.5 เซนจุดไว้และวัดความกว้างของสะโพก 25 เซนจุดไว้แล้วขีดเป็นเส้นข้างที่เส้นเอววัดเข้า2 เซนแล้ววาดโค้งเอวนะคะเส้นคอแบ่งครึ่งและวัดไหล่กว้าง18 เซนขีดเส้นไหล่นะคะเสร็จแล้วแบ่งครึ่งเส้นไหล่และขีดเชื่อมจุดอกเกล็ดไหล่กว้าง4 เซนค่ะเดี๋ยวเราจะปิดเกล็ดไหล่เลยนะคะ
ที่เส้นแบ่งคอขีดเส้นตรงยาวออกไปแล้ววัดไหล่กว้างใหม่นะคะจุดไว้ขีดเส้นไหล่ใหม่ค่ะมาต่อกันที่บ่าหน้าริมกระดาษวัดเข้า 15.5 เซนเสร็จแล้ววาดโค้งวงแขนโครงเสื้อชิ้นหน้าเสร็จแล้วมาดูชิ้นหลังกันต่อเลยนะคะวัดคอสูง2 เซนคอกว้าง 6.5 เซนวัดไหล่หลังกว้าง 18 เซนจุดไว้แล้ววัดจากริมกระดาษเข้าไป 3 เซนแล้วขีดเป็นเส้นไหล่หลังนะคะที่เส้นเอววัดเข้า 1 เซนเชื่อมจุดสะโพกวัดความกว้างอกหลัง 20.5 เซนจุดไว้วัดความกว้างของสะโพก 23 เซนนะคะแล้วขีดเส้นเป็นเส้นข้างนะคะเอววัดเข้า 2 เซนแล้ววาดโค้งเอวที่เส้นกลางหลังวัดเข้า 6 เซนจุดไว้แล้ววัดเข้าไป 1.5 เซนจุดไว้วัดเข้าไปอีก 1.5 เซนจุดไว้นะคะเส้นสะโพกวัดเข้า 8 เซนแล้วขีดเป็นเส้นเกล็ดเราจะแบ่งครึ่งไหล่นะคะเสร็จแล้วตีเส้นไปที่จุดเกล็ดเอววัดขึ้นมา 4 เซนแล้วตีเส้นเกล็ดนะคะวัดความกว้างบ่าหลัง 16.5 เซนและวาดโค้งวงแขนหลังเลยค่ะโครงเสื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาต่อตัวกระโปรงนะคะจากเส้นสะโพกวัดเข้า 34 เซนจะเป็นเส้นความยาวเดรส 95 เซนพอดีนะคะวัดความกว้างสะโพกแล้วขีดเส้นตรงไปถึงชายกระโปรงชิ้นหลังวัดความกว้างของสะโพกแล้วขีดเส้นตรงไปที่ชายกระโปรงที่เส้นเอววัดขึ้นไป 0.5 เซน
แล้ววาดโค้งเอวใหม่เอวหลังวัดขึ้นไป 0.5 เซนเท่ากันแล้ววาดโค้งเอวใหม่นะคะตัดแยกแพทเทิร์นที่เส้นเอวออกมาเลยนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำชิ้นหน้ากันก่อนคอวัดเข้า 2.5 เซนขีดเป็นเส้นเกล็ดคอนะคะแล้วปิดเกล็ดคอไหล่วัดเข้า 3 เซนวาดโค้งวงแขนใหม่เส้นข้างวัดขึ้น 1.5 เซนแล้วก็วาดโค้งวงแขนเส้นบ่าวัดเข้า 3 เซนติ๊กไว้จากเส้นไหล่วัดเข้า 5 เซนแล้วก็วาดโค้งคอเส้นข้างวัดเข้า 6 เซนขีดเส้นเชื่อมจุดอกเสร็จแล้วเราจะตัดแยกกระดาษส่วนนี้นะคะเติมกระดาษจากจุดอกวัดออกไป 2 เซนขีดเส้นเกล็ดใหม่นะคะส่วนนี้คือเกล็ดข้างและเกล็ดเอวนะคะปิดเกล็ดแล้วตัดตามแบบออกมาเลยค่ะมาต่อกันที่ชิ้นหลังนะคะที่เส้นไหล่วัดเข้า 3 เซนเส้นข้างวัดขึ้น 1.5 เซนแล้ววาดโค้งวงแขนใหม่เส้นไหล่วัดเข้า 5 เซนวาดโค้งคอหลังไปที่เส้นบ่าค่ะเสร็จแล้วตัดตามแพทเทิร์นออกมาเลยค่ะ
พทเทิร์นชิ้นหน้าและชิ้นหลังเสร็จแล้วนะคะเผื่อสายกุ้นที่ไหลไว้ข้างละ5 เซนค่ะตัดกระดาษส่วนกลางหลังออกนะคะแพทเทิร์นตัวเสื้อของเราเสร็จแล้วมาต่อกันที่ตัวกระโปรงเลยค่ะวัดจากเส้นเกร็ดยาวไปถึงชายกระโปรงที่ชิ้นหลังก็วัดที่เส้นเกร็ดยาวไปถึงชายกระโปรงเช่นกันชายกระโปรงวัดออกไป10 เซนติ๊กไว้และวัดจากเส้นสะโพกลงไป5 เซนติ๊กไว้ตีบานชายค่ะชิ้นหลังวัดจากเส้นสะโพกลงไป5 เซนติ๊กไว้ชายกระโปรงวัดออก10 เซนเสร็จแล้วตีชายบานค่ะเดี๋ยวเราจะตัดแยกส่วนชิ้นหน้าก่อนนะคะเสร็จแล้วเติมกระดาษที่ชายกระโปรงชิ้นหลังและวัดออกไป10 เซนขีดเส้นชายกระโปรงใหม่อีกครั้งแล้วตัดตามแพทเทิร์นออกมาเลยค่ะชิ้นหน้าเติมกระดาษที่ส่วนกลางหน้าวัดลงมา5 เซนชายวัดออก10 เซนแล้วตีบานชายตัดตามแพทเทิร์นเดี๋ยวเราจะปิดเกร็ดก่อนค่ะแล้วตัดแยกกระดาษไปถึงปลายเกร็ดเติมกระดาษขีดเส้นเชื่อมชายกระโปรงนะคะชิ้นหลังเติมกระดาษที่กลางหลังวัดลงไป5 เซนชายกระโปรงวัดออก10 เซนตีบานชายค่ะตัดตามแพทเทิร์นออกมาเลยปิดเกร็ดส่วนนี้นะคะเสร็จแล้วตัดแยกกระดาษเติมกระดาษ
ขีดเส้นชายกระโปรง เสร็จแล้วค่ะส่วนของตัวกระโปรงแพทเทิร์นของเราก็จะมีตัวกระโปรงชิ้นหน้าตัวกระโปรงชิ้นหลังตัวเสื้อชิ้นหน้าตัวเสื้อชิ้นหลังถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเราสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ